ม่นแอปเปิลเขียวบ่ถ้ามันลูกใหญ่ก็หนีก่อนสิได้กลายเป็นนางมัดซี่ข้าวนี่ล่ะมันยืนมาทางบ้านข่อยไงนางมัดซี่สิเก็บผลไม้แล้วที่นี่คือหมากอีหยังนอนเนาะบักไอ้นี่สิฮะบักแอปเปิลเขียวบ่หรือว่าลูกผิดลูกเพิดอีหยังฮะเขาก็บ่รู้จักมันหมากอีหยังนอนคือบักสีดาเลยเนาะบักสีดาเด้กัดกินมึงทำไมงามดกส่ำเด้จะขึ้นนะจะขึ้นนะลูกเอาเก้าอี้นี้แล้วไม่ต้องขึ้นเลยไม่ต้องขึ้นมันจะตกลูกนิ้วมันจะล็อกช่องน่ะไม่ต้องขึ้นเลยจอดอืมเดี๋ยวพี่แจ๊คกันบอกอยากยิกคำมันเลยขึ้นมาเลยไปเซลแล้วเป็นแม่งกินนู่นเป็นก้อนอยู่มันไปใส่วะเมื่อเช้านี่เป็นก้อนถ่ายไม่ทันเมื่อเช้านั่นเป็นไหนวะโอ๊ยทันซ้ำเก็บยอดกระถินไปกินกับขนมจีนพี่จ๋าออกมาลูกมาแล้วเข้าไปในนั้นทำไมพี่จ๋าได้เอามาลูกจ๋าแล้วมันร้อนเนี่ยวันนี้เพิ่งจะมีแดดนี่ฝนตกมา5 วันเนี่ยแดดออกแล้ววันนี้เร็วลูกเร็วพอแดดออกก็บ่นนะโอ้แม่เนี่ยนะจอดแดดก็บ่นฝนก็บ่นเอามาลูกจ๋าจอดทำอะไรนะลูกเอา
ขึ้นเต็มเลยฝนตกอะเนาะแม่ก็ไม่ได้มาเก็บขยะเลยตรงนี้มันอ๋อยอดชะอมต้นน่ะโตแล้วชะอมที่เอาออกมาจากไฟนั่นแหละชะอมตัดออกมาไงพอออกจากไฟแล้วก็ตัดเริ่มใหม่เลย ตัดทิ้งเริ่มใหม่ให้มันเกิดใหม่ไงผักทุกอย่างที่เอาออกจากไฟน่ะมันก็ไม่ได้ว่าจำเป็นต้องตัดหรอกแต่ว่าตัดเองไงอะไรก็ช่างที่เอาออกมาตัดอยากให้มันเริ่มใหม่หมดเลยให้มันปรับสภาพใหม่มันนะเนาะพาลูกมาจะไปเหยียบต้นมะเขือแม่นะตรงนั้นน่ะต้นมะเขือต้นมะแข้งแม่เด่นออกมาลูกจอดร้อนไหมเข้าบ้านกันปะจอดมาฟังเสียงนกหน่อยจอดเร็วจอดชอบออกบ้านจอดชอบออกบ้านเหรอลูกต่างกับพี่แจ๊คนะพี่แจ๊คถ้าไม่ใช่หิมะถ้าไม่มีหิมะไม่ออกนะเพราะเขาขี้ร้อนเขาตัวใหญ่เขาร้อนเนาะต้องไปอยู่ในแอร์นะไอ้จอดแจ๊คน่ะทั้งแอร์ทั้งพัดลมโอ้ยกูละเงิดแม่นี่จนได้ห่มผ้าเอาได้หนาว
แต่ขณะนั้นมันก็ต้องเปิดตลอดเวลาไงแอร์ในบ้านนะเพราะมันเปิดกระจกไม่ได้ กระจกปิดตาย หายใจไม่ออกทั้งคนทั้งสัตว์อยู่ร่วมกัน
จอดจอด